นี้มินอายุเท่าไหร่แล้วครับปีเนี้ยปีนี้ 31 ค่ะเฮ้ยไม่ทำไมหรอใช่เร็วเนาะแต่ว่าเราเห็นเขาตั้งแต่แบบจิ๋วเลยเด็กแบบวัยรุ่นเลยเนาะเด็กวัยรุ่นแบบเรื่องแรกที่เล่นละครอยู่เท่าไหร่ครับ12น่ารักค่ะใช่เด็กเลยแต่ว่าเข้าวงการก่อนหน้านั้นปะเข้าวงการตอน9 ขวบเฮ้ย9 ขวบพี่มาก ตั้งแต่เล็กตัวเดียวไม่เห็นเชี่ยยังดีลูกแก้วเลยเชี่ย9 ขวบอะตอนหนูไปแคสงานหนูก็ยังกระโดดยางแล้วก็เล่นกระต่ายขาเดียวอยู่พี่จริงเหรอแต่ไปแคสงานเพราะว่าคุณแม่พาไปใช่แม่พาไปแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีคนมาที่โรงเรียนแบบสมัยนั้นก็จะไปหาเด็กตามโรงเรียนอ๋อก็แคสติ้งสมัยก่อนเขาเป็นแบบไปหาตามโรงเรียนไปหาตามสยามอะไรอย่างนี้ไงแต่แสดงว่าสวยตั้งแต่เด็กเลยปะมันต้องมีทรงเด็กไม่งั้นแบบเขาจะไปเรียกไปแคสมินเนี่ยเป็นเด็กตัวสูงคือด้วยถ้าเกิดวัยเดียวกันอ่ะเราจะดูโตกว่าเพื่อนวัยเดียวกันเรียกผมตัวมินไม่เอาแก่วัยพี่ไม่ได้ถ่อมแต่แก่วัยถ้าสมมติไปถ่ายพลอยแสดงว่าเด็กๆพลอยก็ต้องสวยดิใช่ไม่ใช่ตลกนิดนึงไม่มีไม่เมื่อก่อนเราติดสวยพอเราไม่ติดสวยค่ะเราติดนี่ค่ะเหมือนทอมบอยค่ะมันแปลกตาแปลกตาแบบนี้เราคิดว่าเราสวยอยู่ใช่เราคิดว่าเราสวยแต่เราแปลกตาเราไปแคสจำความรู้สึกตอนแคสตอนเด็กได้ปะแคสไม่ได้เลย50 งานจำได้แม่นเฮ้ยที่เขามาตามนี่ก็ยังไม่ได้งานเลยเขินเพราะว่าแบบมันเหมือนจากเราที่แบบอยู่ดีไปอยู่ที่กล้องเลยแล้วก็ไม่กล้าทำอะไรก็แบบนิ่งเขาให้ทำอะไรก็ไม่ทำจนแม่บอกว่าแบบถ้าไม่ทำก็ไม่ต้องมาแล้วเสียเวลาวิวเพราะสมัยก่อนมันไปนั่งรอเป็นวันเข้าใจไม่ทำแคสติ้งสมัยก่อนมันรอเป็นวันนะเว้ยพี่โอ๊ตใช่กูเคยไปแคสไอ้นี่เว้ยซีซันเชนเว้ยเฮ้ยเป็นตัวไหนก็โถเป็นอาจารย์โถเฮียกูแล้วกูไปแคสมาเนี่ยใครรู้ไหมใครแต้วครับว้าวโอ้ยว่าบาปแต้วยืนสีเป็นโนอยู่สีไบโอต้นสีเป็นโนต้นสีไวโอลินแล้วกูไปยืนดูแล้วกูก็ไปมองแล้วก็สะกิดเพื่อนไอ้เฮียน้องคนนี้มันน่ารักแล้วพี่แต้วตอนนั้นก็คือแบบแทบจะดาวบดินอ่ะแล้วพี่คือดาวขำมินอ่ะตอนนั้นไม่ใช่อ่ะนิดดูติดตลกอย่างเดียวเราอ่ะติดตลกอย่างเดียวที่ได้มาดีก็เพราะติดตลกรอทั้งวันเลยแล้วเรา50 งานกว่าจะได้50 งานสำหรับเยอะนะมันก็เยอะแต่ก็พี่ก็เคยไม่ได้เยอะเหมือนกันนะตอนเด็กใช่มินว่าพอมันไม่ได้มันจะไม่ได้แต่พอเราเริ่มได้มันจะได้มันเหมือนแบบดาวโฆษณามาแล้วล็อกจำงานแรกได้ป่ะงานแรกโฆษณาอะไรจำได้เฮบูบอยเฮ้ยหรอน้ำหวานไปเลยน้ำหวานอันนั้นน่าจะแบบ9 ขวบป .4 จำไม่ได้แล้วโฆษณาเฮบูบอยเป็นเหมือนเด็กนั่งกินเฮบูบอยในงานปาร์ตี้แล้วก็ใส่หมวกใส่หมวกแบบทับแพทอย่างนั้นนะแล้วแต่ตอนนั้นที่ไม่ชอบแสดงแล้วถึงเวลาไปถ่ายจริงแล้วมันทำได้หรอมันค่อยๆพี่โอ๊ตเพราะว่าเราไปแคสติ้งมันก็จะได้เรียนรู้จากพี่ๆที่แคสติ้งสอนเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วบวกกับคำขู่ของแม่ว่าแบบถ้าไม่ทำอ่ะจะไม่ได้มาแล้วนะคือไม่ได้กลัวไม่ได้ออกกล้องแต่กลัวไม่ได้ตังค์เพราะว่าสมัยนั้นคือได้3-4 พัน 9,000ไงก็แบบก็ดีใจแล้วเราก็ได้เงินเก็บไปซื้อนู่นซื้อนี่ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนแบบแม่ก็สอนว่าต้องทำงานนะใช่ถ้าไม่ทำก็ไม่ได้เงินที่ต้องการไปซื้อของที่ตัวเองชอบนะใช่สมัยนั้นก็คือแบบชอบคิตตี้ทั้งห้องนอนก็คืองานที่ทำมาทั้งหมดก็ไปซื้อคิตตี้มาใส่ห้องนอนแอร์อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจฟิลแต่แคส50 งานนี่อดทนเยอะมากมันใกล้กันเลยไหมครับหมายถึงว่าทุกงานที่แคสมันใกล้เคียงกันหรือว่าใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้งานแรกอุ้ยก็เกือบปีแคสทุกอาทิตย์ไหมทุกอาทิตย์แล้วก็คือแคสก็ที่เดิมทาวินทาวนไปเรื่อยๆใช่ทาวินทาวนไปแต่ว่าโชคดีที่แบบไม่ไกลบ้านแต่เวลารอมันนานใช่รอทั้งวันแล้วก็ไม่ได้รอในห้องแอร์มันก็จะรอแบบข้างนอกก่อนอะไรอย่างเงี้ยสวนบ้างอะไรบ้างใช่แล้วเล่นโฆษณาเยอะป่ะครับเยอะมากค่ะได้เกือบ50 กว่าตัวเหมือนกันพอได้เชี่ยจากแคส50 งานได้50 ตัวไอ้เหี้ยดิก็คือลืมไปเลยที่อันที่ไม่ได้อะลืมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กแบบเด็กอยู่ในโฆษณาถูกไหมเด็กอยู่ในโฆษณาแบบตัว2ตัว3อะไรอย่างงี้ป่ะค่อยๆพี่โอ๊ตค่อยๆก็คือตาเมอะไรใช่แต่ว่าพอมันได้อะก็ได้ติดกันเลยเหมือนหน้ามันเริ่มติดแล้วคนเริ่มจำได้เหมือนลูกค้าชินแล้วว่าแบบเด็กโฆษณามันจะมียุคเด็กโฆษณาแล้วมันจะมียุคนี้ด้วยนะที่หน้าติดลูกครึ่งอ่ะคือหน้าติดลูกครึ่งมันก็จะแบบมา
มาแบบสุดๆอ่ะ ใช่ ไอโอไง เออ ไอ้โอ้ ยุคนั้นมินก็แบบเล่นกับพี่นิว พี่จุนที่ดังๆอยู่นั้นเลยอะ แล้วพอได้เป็นนักแสดงจริงๆอะครับอายุ 12 ค่ะ ก็คือเรื่องน่ารัก ก็ยังเด็กอยู่เลยนะเนี่ย ก็เด็กก็คือเขาก็เห็นจากโฆษณาเนี่ยแหละ แต่ยังไม่ได้อยู่ช่อง อยู่แล้ว อยู่ ดิ แล้วตอน เซ็นเลยเหรอ 12 ใช่ ก็คือยุคนั้นก็คือแบบมาจากโฆษณาแล้วเขาเห็นแล้วก็เรียกไปช่อง ไปแคสเสร็จก็มีเรียน acting กับพี่ๆก็คือเนี่ยแหละกับพี่แต้วเป็น power T รุ่น Power Team คอนเสิร์ตสุด เลิศปะ ๆ Power Team ไม่ได้ยินคำนี้นานมาก เลิศมากอ่ะ สมัยก่อนแบบดูทีวีช่อง 3 ต้องมี Power Team คอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตไปตามต่างจังหวัด ใช่ ให้ดารามาร้องเพลง เคยไปร้องเพลงวะ ไปเหลือที่อะไรล่ะครับ พี่เคยไปร้องด้วยพี่เคยไปร้องด้วย สมัยก่อนพี่ เขาจะต้องมีศิลปินแกรมมี่ไปโปรโมท ใช่ นั่นแหละ ทุกคนต้องได้ไป แต่ว่าพอยุคนั้นอ่ะการที่ได้เซ็นกับแบบช่อง3มันคือพีคมากนุ้ย ใช่นะ ใช่ มันคือแบบว้าวได้เซ็นช่อง3อ่ะ ใช่ แล้วละครเรื่องแรกที่เล่นนะครับ น่ารักค่ะ ชื่อเรื่องน่ารัก ชื่อเรื่องว่าน่ารัก เล่นเป็น เล่นเป็นเพื่อนนางเอกก็คือเพื่อนพี่แต้ว เอ้า อ้าวก็ เขา คือ รุ่นเดียวกัน แล้วก็แคสด้วยกันอยู่แล้ว เจอกันบ่อยๆอยู่แล้ว คือเรา ถูกไหม เรียน acting มาด้วยกัน แล้วเขาก็เอาเด็ก power T ทั้งเข่งเนี่ย อ่า ไปอยู่ในนี้เซตนี้ ใช่ก็เล่นด้วยกัน เป็นละคร เป็นละครเย็นค่ะ แล้วจากเล่นโฆษณา มันบางทีมันไม่ต้องมีไดอะล็อกถูกปะแล้วพอต้องมาเล่นละครอ่ะ อันนี้มันเริ่มมี acting แบบมีไดอะล็อกในการเล่นจริง ๆ แล้ว ไม่โฆษณามันก็มีไดร์ล็อกเล็กๆน้อยๆมันก็มี แต่มันเล่นใหญ่พี่พ เอ ล อ อย แต่มันไม่เหมือนละครมึง เออ ใช่ แต่ว่าโชคดีที่เรื่องแรกอะเหมือนได้เล่นกับเพื่อน อ่า เหมือนกับไปเข้าค่ายเขาก็จะบอกว่าห้ามผู้ปกครองมากอง เอ ก็คือ อ ให้เด็กๆอะไปอยู่เป็นแคมปิ้งกันเอง อ๋อ ดูแลกันเอง มันก็เลยเหมือนแบบพอเล่นเป็นเพื่อนกันมันง่าย เรื่องแรกไม่รู้สึกเลยว่าเล่นละคร แล้วพอเรื่องสอง เรื่องสองเล่นสุดแต่ใจจะไขว่คว้า อุ๊ย เป็นดราม่าเลยหนักเลย ชื่อเรื่องคือสุดยอดอ่ะ ใช่แล้วก็ต้องถ่า ก็ ย เดบิวต์เลย เดบิวต์แล้วใช่ ซึ่งเรื่องนั้นเล่นเป็น เล่นเป็นน้องสาวของพระเอกค่ะ อืม แล้วก็ต้องแบบมีฉากแบบถูกไปข่มขืน ว้าย แล้วตอนนั้นเราอายุ ตอนอายุเท่าไหร่ 12 อ๋อ โอ้ยเหี้ยแล้วเราเล่น ร้องไห้ไม่เป็น อ่า นั่นแหละเจอสนามรบของจริง แล้วทำยังไง ร้อง อ่ะ ยังไม่ออก เขาก็แบบ บิว เอาไปเรียนก็แล้วอะไรก็แล้วมันร้องไม่ออกมันเหมือนเด็กที่แบบช็อกกล้องช็อกงงทำไมไม่เห็นสนุกเหมือนที่ผ่านมาเลย แต่มันเรื่องสองแล้ว เรื่องสอง แต่ว่า ใช่ มันไม่มีเพื่อนแล้วรอบนี้ ไม่มีเพื่อนแล้วก็ดราม่าและดราม่าหนักเลยทีนี้ก็คือแบบช็อกเลยเขาก็ หาทุกวิธีทางเพื่อทำให้หนูร้องไห้ เออ แล้วมันเริ่มมาเชี่ยวชาญในการแบบร้องไห้ได้ยังไงครับใช้เวลาปะ ใช้เวลา เริ่ม ค่ะ เริ่มโตอย่างงี้ปะ หนูผ่านมาทุกอย่างแล้วตั้งแต่แบบเอายาหม่องป้ายตาเอาตาไปตากพัดลม เหรอ เก่ามาก เทียม ไอ้เหี้ยเก่ามากเอาอย่ามองป้ายตานี่ ทำ เก่า ทุก มาก อย่างที่เขาทำกันมาทั้งหมดอ่ะ ไม่ เอา ออก ไปยืนกับแอร์ร้องสิร้องทำ ยอด หมด ห่างตาค้างไว้ ห่างตาค้างไว้ห้ามกระพริบโดยเด็ดขาด หรือแบบแม่โทรมาหลอกว่าหมาตายก็ยังไม่ร้อง ไอ้เหี้ยแม่ตัวมันหลอกว่าบาตายไอ้เหี้ยมันคือไอ้เหี้ยไอ้เรื่องนี้มันต้องวิเคราะห์นะ เวิร์ก เพราะมันหลาย กัน ข ที่ ยักมากสมมติมึงอยู่ในกองไอ้เหี้ยไอ้พิษแม่งไม่ร้องว่ะไอ้สัตว์ โทรบอกแม่ ไม่พุ่งกับบอกทีมงานก่อน ต้องบอก ทีมงานต้องโทรไปหาแม่ก่อนไง ใช่ แม่ไอ้พิษไม่ร้องเลยเดี๋ยวแม่ช่วยโทรมาอำหน่อยนะว่าหมาตายแล้วแม่ค่อยโทรวนกลับมาอีกทีนึง เสร็จคิดว่าจะร้อง หมาตายนะลูกแล้วแม่ ไม่ร้อง ไม่ร้อง เปลี่ยนแผน เกมเปลี่ยนเลยนะ สักพักแม่โทรมาอีกทีมิ้นแม่ตายแล้วลูก เอาแล้วแม่โทรมาได้ไงฮะ แล้วผ่านเรื่องนั้นมาโตขึ้นเลยไหมเพราะ อุ้ ตอย นนั้น โต อายุ เล 14 ย เอง พอเรื่องนั้นน่ะหนูเล่นกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์พี่ต่ายเพนพัฒน์ โอ้โห แล้วยุค รุ่นใหญ่ นั้นคือแบบกลัวมาก เออรุ่นใหญ่เลย แค่ต้องข้ฉก หน้าเขาก็ดุอยู่แล้ว ใช เนาะ ่เขาเล่นเป็นพ่อเล่นเป็นแม่เล โอ้ ย โห อะ หน้าเขาก็ดุได้แล้ว เลยทำให้มินว่าพอเราเจอเรื่องนั้นถือว่าเป็นแบบอันแรกที่เดบิวต์เรารู้สึกว่ามันโหดมันครบ แล้วเรื่องไหนที่แบบว่าเป็นแบบพีคจุดประกายเราให้เป็นแบบนางเอกไปเลย สี่หัวใจแห่งขุนเขา สี่หัวใจแห่งคุณข้าว พี่โอ๊ตพูดแต่ละอย่างก็อย่าง ไอ้ นาน เหี้ มาย ก เอ้ยมันแบบมัน แต่มัน เรา พีค โต จริงนะ มายุคนั้นไง ใช่ มันพีคจริงนะ มันพีคมากอันนั้นคือแบบเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบอย่างนี้เลย แล้วช่อง 3 คือเปลี่ยนจากตรงนั้นนะกลายเป็นว่าช่อง 3 มันเป็นเดอะนิวเจนเลยนะเว้ย ใช่ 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 มันเพราะว่าแต่ก่อนอะมันจะเป็นแบบว่าพวกพี่ๆรุ่นใหญ่กันใช่ปะ ใช่ คือหมายถึงว่ามันเป็นรุ่นใหญ่ ละครนะ ละคร ใช่ แต่พอ ใช่ แก๊งเนี้ยมาเซตเนี้ยมันกลายว่าเปลี่ยนลุคของแบบช่อง ไม่ 3 เมื่อก่อนอะมัน ดู มี เด็ก มันมี ขึ้น ดาราไม่กี่คน ใช่ มี ใช่ พี่แอนมี พี่ แบบ แอนพี่ พี่เคน พี่สิริต้า อะไรอย่างนั้น พี่พลอยเชอ อัน ร์ นี้ไม่คือ พี่ นิว แฟ บลัดเลย เออ ใช่
แบบเลือดใหม่เลยมาแบบบูมนิวแม่งดั นิ ง ว แบ เจ บ นเลยอะแล้วดังทุกคนด้วยนะ ดังทุกคนตอนนั้นมีใครบ้างนะครับ ตอนนั้นมีเรื่องแรกเป็นพี่อ้ำกับคิม อืม พี่แบร์กับยาย่า อ่า พี่หมากกับมิ้นท์แล้วก็พี่บอยกับพี่กี้ โอ้ ละ โห บอยกับกี้ฉันชอบมากนะฉันดูอุ๊ยมันแบบมันสนุกอะมันตลก เข่าไอ้เหี้ยไม่ ป ได้ ระกรณ์เหรอ ทำนี้นาน ประก มาร ก ณ์ เลยอะละครเรื่องแต่ว่าละครเรื่องแม่งดังจริง ใช่ใช่แล้วก็ ดั เป็ ง น มาก การ นะ ถ่ายที่ก็โหดเหมือนกันเพราะว่าทุกเรื่องถ่ายพร้อมกัน แล้วก็ต้องนั่งรถจากเขาใหญ่ไปสวนพึ่งช้ามากองนี้ คือกองออกพร้ โอ้ อมกัน เดี๋ยวก่อนนะ ล เดี๋ยวก่อนนะ เขาถ่ายพร้อมกัน เขาใหญ่ไปสวนพึ่งนี่โอ้ คนละทิศดิ ใช่ วันนี้ เช้า นะ เย็นเลิกกองนี้ อีกวันหนึงมีไปถ่ายอีกกองนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โห ช่วงนั้นคือโหดแบบ คนจัดคิวก็เก่งแล้วนะแม่งจัดแบบ โหดมาก จัดสลับ4กองพอออกพร้อม ใช กันอะ ่ แต่ว่าเรื่องมันลิงก์กันปะ เรื่องมันลิงก์ เรื่อง กัน มันลิงก์กัน ค่ะ ถูกไหม แต่ว่ามินจะต้องไปเรื่องที่ 4 คืออย่างเช่นเรื่องที่1อ่ะจะโชคดีได้ไปทุกเรื่อง เรื่องที่ 2 ก็ได้ไป 3 4 ของมินเรื่องที่ 3 มินก็ต้องไปขายของพี่กี้กับพี่บอยเยอะ อ๋อคนก็เลยแบบ มันเป็นเรื่องราวความรักของแต่ละคู่ ซึ่งแบบในยุคนั้นละครไทยมันยังไม่ค่อยมีอะไรอย่างงี้นะ ไม่มีอันนั้นมิติใหม่มาก คือมันเป็ ที่ น เป็น การ เป็นจักรวาล ใช่ละครไทยมันก็คือแบบจบเรื่องนี้จบไป แล้วก็มี เต็มที่ continue ดังหน่อยก็มีภาค ใช่ 2 แต่นี่คือเหมือนเขียนจักรวาลใหญ่ๆขึ้นมาจักรวาลห อัน นึง หนึ่ แล้ว ง เอาเนื้อเรื่องมาลิงก์กัน ใช่ใช่ใช่ ตอนนั้นคือแบบพีคเลยปะแบบโอ้โห พีคเลยจำได้เลยเปิดตัวที่เอสพนาดและเอสพนาดก็เพิ่งเปิดใหม่ เออ คือห้างแบบ ขนาดเพิ่งเปิดมา แรงไปปะเออ เปิดมาเนี่ย คำว่าแบบคนเต็มอ่ะ คนเต็มฮอลที่แบบมาหาพวกเราอ่ะ มันเป็นยังไงคือวันนั้นคือแบบเป็นปรากฏการณ์ ซึ่ง ที่ นั่นคือ แบบละครยังไม่ออน ใช่ วันแรกที่แบบเปิดตัวว่าจะมีซีรีส์โปรเจกต์นี้จะออนในเดือนต่อไป เออ ก็คือคนแบบเยอะ แล้วคนเขารู้ได้ไง มก อะเขากระจายข่าว เขาน่า ส จะ มัย ดู ก่อน แบบ เขาก็จะ ตัวอย่าง ช่อง อะ เขาจะมีการโปรโมททางทีวี ว่าแบบว่าเปิดตัวสีหัวใจแห่งขุนเขาเป็นซีรีส์ชุดแรกอะไรของช่องสาม แฟนคลับก็เริ่มมา เขาก็จะต้องมีการตั้งด้อมคู่จิ้น ก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น วันนั้นเลย ว้าว ตอนนั้นเลย เดินขึ้นไปทีนี้ตื่นเต้นเลยป่ะ ตื่นเต้น งงเลยป่ะ มาก แบบโอ้โหคนมาก ลับไป แบบ ดูคลิปตัวเองคือแบบพูดอะไรเสียงเงาคือมันเขินนะ นึกออก มันเขินนะมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ อยากเห็นพี่บอยปกรณ์เลยอ่ะ โอ้โห แต่พี่บอยก็คือโอ๊ยโบบาตั้งแต่ตอนนั้นเลย อ๋อเหรอ ไอ้บอยมันแส เขา บ เชี่ยวแล้วเขาไม่ใช่เรื่องแรกตอนนั้น ซึ่ง น่ะ จริงๆไอ้บอยนี่ก็คือหนุ่มโฆษณาเหมือนกันนะ ใช่ ใช่ ไอ้บอยตอนนั้นคือคนเล่นโฆษณาเยอะมาก ใช่ และหลังจากนั้นแหละครับ หลังจากพอเริ่มแบบดังแล้วอ่ะแบบตอนนี้คนรู้จักแล้ว ตอนนั้นก็อยู่ช่อง 3 อยู่ช่องสาม เขาก็เริ่มป้อนแบบละครให้ ใช่ก็ละครทีละ2 เรื่องตลอด ว้าว จากนั้นก็คือไม่ได้พัก non stop จนถึง ปี ทุก ละ วัน 2 นี้ เรื่องจนถึงทุกวันนี้ ไม่ทุกวันนี้ไม่2 เรื่องแล้วค่ะไม่ไหว ทุกวัน แล้ว นี้ปีละเรื่อง ปีละเรื่อง โอ้โหเมื่อก่อนปีเดี๋ยวก่อนนะปีละ 2 เรื่องก็แทบจะเต็มปีแล้วถูกไหม ก็คือเต็มวีกอ่ะ ถูกปะ คือ ทั้ง แค่จะ วีค ต้องดรอปเรียนอ่ะจันทร์อังคารพุธเรื่องนี้พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกเรื่องหนึ่ง เล่นละครมากี่เรื่องแล้วครับ อุ้ยไม่ได้นับเลยค่ะ 100ป่ะ อุ้ยไม่ถึงเรา 50 ว่าประมาณนั้นนะ30-40 อุ้ย30-40 ก็เยอะ เยอะ ค่ะ นะ หนังนะครับ หนังยังไม่เคยเล่นเลย เฮ้ย หรอ ใช่เพราะว่า แต่อยาก อยากเล่นเพราะรู้สึกว่าแบบช่วงที่จะมีหนังเข้ามา แล้วพอคิวละครเรามันแน่นอ่ะ เขาก็จะไม่มีสล็อต ใช่แล้วเราเป็นเด็กช่องเราจะไม่สามารถที่จะแบบไปได้ ไพรออริตี้ก็คือต้องเอาละครนี้เข้า ใช่ ก่อน ใช่ ซึ่งอยู่ช่อง 3 กี่ปีนะครับ 18 ปีแล้ว ถ้า18 ปีคือต้องต่อกี่รอบอ่ะ2เหรอ ไม่ สาม พี่บอยมันต่อ สี่ ทีละแบบ5 ปีประมาณนั้นนะ 5 ปีอ๋อ นี่3 รอบแล้ว 4 รอบ ใช่ 3 รอบ แต่ อะ ตอนนี้มินไม่ได้ต่อสัญญาแล้ว ปีน่าจะหลาย2 ปีแล้วแต่ว่าจริง ๆ ก็คือแบบเพิ่งบอกทุกคนก็คือปีนี้ อ๋อ แต่จริงๆสัญญาหมดแล้วแต่ยังทำงาน หม ด้วยกันอยู่ ใช่แต่ว่าทำงานทุกอย่างเหมือนเดิม แต่แค่เรารู้สึกว่าเราอยากเปิดโอกาสเราให้ทำอะไรแบบได้ อย่างอื่น ใหม่ บ้าง ๆขึ้น ให้เราเลือกเองบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ เพื่อ เพราะว่า แบบว่า ถ้าเราทำเซ็นช่องอ่ะ อืม เราจะต้องเล่นในสิ่งที่ได้รับมอบหมายตลอด อ๋อ เราไม่สามารถเลือกเองได้เหรอ หนูมาตั้งแต่ 12พี่ เข้า บ ใจ อยถ้าหนูไปเลือกวันนี้เขาตีมือหนูนะ คือ แหม มัน สมัยก่อนยังไม่เลือกอะไรเงี้ยนึกออกปะ ไม่คือมันก็เลือกได้แต่เลือกได้ไม่มาก ใช่ เพราะมันมีข้อจำกัดหลายอย่าง ข้อจำกัดหลายอย่างใช่ แต่พอเราเป็นนักแสดงอิสระก็ดีมกับเรา ใช่ค่ะ หนูก็จะได้ไปออกรายการนั้นได้ไปทำอะไรใหม่ๆ สนุก อ่ะ สนุก แต่ถ่าย ได้เพิ่ม แต่ก็ ขึ้น ยังถ่ายละครช่อง 3 ได้อยู่ถ้าเขาจ้าง ใช่ก็เรื่องล่าสุดที่ออนอยู่ตอนนี้ก็คือของช่อง 3 อ่า อ่า ชื่อเรื่องว่า รอยเล่มเกมออฟฟิศค่ะ ร้อยเล่มเกม ออฟฟิ ออ ศ ฟฟิศ
The Office Game ก็ได้ภาษาอังกฤษอาจจะเข้าใจ The Office ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคนในออฟฟิศมีเรื่องราวเกิดขึ้นในออฟฟิศหนึ่งที่แม่งตีกันตลอดเวลา The Office เหรอ ฉันเห็นแล้วเหมือนเห็นแบบเหมือนพรีวิวหรืออะไรสักอย่างแล้วชีเล่นเป็นแบบเหมือนต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับแบบ ใช่ คนในออฟฟิศอะ แต่ชอบเรื่องนี้เพราะว่าตัวเองไม่ได้เล่นเป็นคนดี คือหลายเรื่องคือเปิดโผล่มานางเอกแม่งมินจะได้เล่นนางเอกยอมคนนางเอกแสนดี เรื่องนี้คือนางเอกเกลี้ยวกราดไล่ทุกคนออกด่าทุกคนยับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นมิติใหม่ที่คนดูก็ไม่เคยเห็นเรามุมนี้ แบบไม่ยอมอ่ะคือในออฟฟิศจะแบบเหมือนมีเรื่องอะไรชีก็จะเป็นฟีลแบบไฟเตอร์ ปี๊ดอะ แบบก็เทาๆหน่อย ไม่ได้แบบ เทาๆหน่อย ถูกไหมมนุษย์อ่ะ ใช่มนุษย์มันมี สอง 2 ด้านที่นางไฟเพื่อตัวเองและครอบครัวแต่อีกด้านหนึ่งถ้าเกิดคนที่เป็นภาระในหน้าที่การงานนางก็คือไม่เว้น เล่นกับใคร เล่นกับนนกุลค่ะ เดี๋ยวนี้ช่อง 3เขามีไปออนใน Netflix ด้วย ใช่ค่ะ มีไปออนด้วยของหนูไปออนในพรามวิดีโอ อ๋อเหรอ เขาก็กระจายเนาะใช่ แล้วฟีดแบ็กเป็นไงบ้างแบบ ฟี ออนไปแล้ว ดแบ็กก็ดีค่ะทุกคนก็บอกว่าเป็นละครที่แบบแปลกใหม่ คือเรื่องเนี้ยถ่ายไม่เหมือนละครเลยถ่ายภาพเป็นซีรีส์ เนี่ยก็จะถามอยู่ว่า เล่าด้วยภาพ วิธีการถ่ายมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ย คือมันแล้วแต่เรื่องพี่โอแล้วแต่ผู้จัด อืม แล้วแต่เนี่ยทีมที่ทำอันเนี้ยเป็น อืม BEC Studio เป็นทีมใหม่ของช่อง 3 ที่เหมือนช่อง 3 จัดเองขึ้นมา แล้วเขาก็เอาทีมที่เคยทำซีรีส์มาทำภาพมันก็จะไม่ละครเลย ด้วยอุปกรณ์การถ่ายวิธีการตัดมันดูเป็นซีรีส์แล้ว ใช่บางทีเสียงเราพูดแต่มันเล่าด้วยภาพเป็นภาพอื่น เข้าใจเรื่อง เขาก็จะบอกว่าแบบมันเป็นมิติใหม่ของละครช่อง 3 ที่แบบมีความแปลกใหม่เรื่องราวก็คือไม่ได้เน้นรัก เน้นเป็นกลุ่มคนที่ฟาดฟันตีกันในออฟฟิศแบบ มันต้องมีบ้าง คือ เนาะ มันไม่ใช่เรื่องที่จะเน้นแค่เฉพาะพระเอกนางเอกเดียว ใช่ ทุกคนรวมกัน ใช่ค่ะ อย่างนั้นเลยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องนี้มันใหม่มาก แล้วเราได้เช็คฟีดแบ็กจากคนดูทั่วไปบ้างไหมเพราะว่าคนดูแฟนช่อง3เขาก็จะมีกลุ่มคนดู ที่ชอบแบบออริจินอล เก็ตป่ะแบบคนดูฟรีที คนดู วี ละคร อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้มันเหมือนแบบโยนปลาลงน้ำใหม่เหมือนกันนะ ใช่ใช่ ถูกไหมมันใหม่นะเพราะว่าเราซีรีส์ช่อง3ช่อง7เราจะรู้ฟอร์แมตอยู่แล้วว่า มันจะประมาณ ส นี้ ไตล์นี้สไตล์นี้ ตอนแรกก็หวาดเสียวเหมือนกัน ก็ยัง เออ คุยกับผู้ใหญ่ที่ช่องว่าแบบคนดูช่อง3ทาร์เก็ตเขาจะโอเคไหมอะไรเงี้ยแต่เท่าที่ไปอ่านใน X อะทุกคนก็เหมือนเปิดรับ ยังไม่ได้มีว่าแบบโอ๊ยทำไมไม่มีต้องรอจนจบเรื่องว่าทั้งหมดเขาจะคอมเมนต์มาประมาณไหนแต่พอเปิดมาเขาก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงความแปลกใหม่เพราะเรายังไม่เคยเล่าว่ามันดูใหม่นะมันดูต่างนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคอมเมนต์ใน X ก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบเปิดรับว่ามันเหมือนคนในออฟฟิศฉันเลยมีคนแบบนี้ รีเลทได้ รีเลทได้กับชีวิตจริงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเล่นกับนนกุลเป็นไงบ้างคะ ดี ดุร้ายไหมดุร้ายไหม นนไม่ดุร้ายนนเล่นเป็นผู้ชายสายแบบหาข้อมูลก็ดูเป็นเขาอะดูเป็นคาแรคเตอร์ เป็น เขา เนิร์ด หน่อย ใช่ตอนแรกแบบมาทำงานกับนนนี่ก็คือเครียดเหมือนกันว่าจะเข้าหาเขายากเพราะว่าคิวแรกๆ2คิวแรกยังแคลกเขาไม่ได้เขายังดูแบบพักปุ๊บเขาก็ไปอยู่ของเขาเงียบๆพอแบบเจอสิ่งที่เขาเรียกว่าบอร์ดเกมหลังจากนั้นนนกุลเปลี่ยนร่างเป็นอีกคนนึง หรอ แล้วทุกคนในกองช่างแต่งหน้าผมบอกไม่เคยเห็นนนแบบนี้เลยอะแบบปกตินนจะไม่มาสูงสิงกับใครเยอะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ แล้วเราเอาบอร์ดเกมไปให้เขาได้ไง เขาเอามาเอง เขาเอามาเอง เขาเอามาเองมันเริ่มจากพี่ๆในกองเริ่มจากพอเราถ่ายในออฟฟิศกันเยอะอะมันอยู่ด้วยกันมันก็ไม่มีอะไรทำบางคนก็เอาไพ่การ์ดอะไรมาเล่นจนนนก็เริ่มไปซื้อบอร์ดเกมมาเรื่อยๆจนหลังๆ แล้วก็มาชวนคนในกองเล่น ใช่ ไม่หรือว่านนท์เขาก็ได้ยินแบบช่างแต่งนงแต่งหน้านินทาเปล่าบอกพี่นนท์เงียบจังเลยนนท์แม่กลับบ้านไปได้สัตว์เดี๋ยวเจอกู กูเอาบอร์ดเกม ซื้ก่อนมึงอยากเห็นใช่ป่ะ เจอ เย ซา อะ เลม มา กูหน่ ก อย นน อยากเห็นแวร์ เย วู อะ ฟหมาป่ารอวันพรใช่ป่ะ ซาเลมกูหน่อย ใช่นนเป็นอย่างนั้นเลย แล้วตอนที่มันเล่นมันเป็น attitude ยังไงอยากรู้เลยอะ อุ้ย เพราะว่าสิ่งที่เราเจอนนกุลเป็นแบบเรียบร้อยเป็นนิ่งๆ เล่นเกมอะไรเนี่ย หนูว่าร่างนี้คนไม่ค่อยเห็น หรอ เล่นเกมอะไรกันอวารอนที่นนจะเล่นบ่อย รอน เกมผีๆนั่นแหละมาผม นางมีหมดตอนนี้มินว่าบ้านนางเปิดบอร์ดเกมได้แล้ว เปิดร้านได้เลย เพราะเวลามากองถุงใหญ่ๆ2 ถุง ไม่เคย อ๋อ ซ้ำ เหร กัน อ เลย ไม่เคยซ้ำกันเลยบทนางไม่ได้เอามานะเพราะนางเป็นแนวเนิร์ดท่องจำมาได้จากบ้านแล้ว แต่ มัน มัน บ้า จะ นมาละ มันจะลำบากคนอย่างเราที่ท่องเอาหน้างาน เพราะเราจะเป็นความจำสั้น เราก็จะแบบบางฉากเราจะเข้าบทยาวเราจะนั่งท่องนนท์บอกว่าไม่ได้มาเล่นเกมมานี่ลากเก้าอี้ อ่านบทไปอ่านที่บ้าน ใช่เป็นอย่างนั้นเลยช่วงนั้นมินก็คือทำเรียนปริญญาโทด้วยทำวิทยานิพนธ์พี่ไม่ต้องทำกลับไปทำที่บ้านเอาไม่ต้องแล้วก็นางก็ลากเก้าอี้เราอะมานั่งตรงบอร์ดเกมใครจะกลับบ้านก่อนนางก็บอกว่าไม่ให้กลับมาเล่นเกม มาเล่นก่อน
ใช่ เลิกกอง4 ทุ่มทุกคนถึงได้กลับบ้านพร้อมกัน โอ้โห โอ้ไม่มีการได้กลับก่อน ต่อให้นนหมดก่อนมันก็ไม่กลับ มันก็ไม่กลับ อ๋อโอเคนึกว่ามันจะกลับ แล้วนอกจากนนท์ล่ะมีใครเล่นอีก อุ้ยเล่นกันทั้งไปมาเล่นกันทั้งเรื่องเลยค่ะ พี่แท่งอย่างเงี้ยก็มาเล่นด้วยพี่ไอ้ เยอะแยะไปหมด ในเรื่อง พี่โอ๊ตหมายถึงว่านักแสดงคนอื่นมีใครเล่นบ้าง อ๋อนี่ แต่ว่าเอาไปว่าพี่แท่งก็เล่นเรื่องนี้พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์พี่หญิงรัฐาพี่พีททองเจือ ว้าวแต่ละคนอ่ะ พรพลอยพัทรกรพีทโพน ปอย PTK ใช่ แต่ว่าตัวที่เขาบอกแบบพีคๆแบบพี่หญิงหรือว่าพี่แท่งหรือว่าพี่โอ้โหแต่ละค ไม่ น แต่เอาปา อ่ะ แท่งมาเล่นบอร์ดเกมได้นี่ก็ เอา สุด มา อยู่ ได้ นะ อุ้ยหลังๆเขาแบบเชี่ยวชาญมาก เล่นเก่ง ปาแท่งไงคน 90 สุด อุ้ยนี่ล่าสุดสอนเขาเล่นเรื่องนี้เขาสั่งแพลตฟอร์มออนไลน์เป็นแล้ว ว้า สั่งอาหารได้แล้ว เขารู้จักการซื้อของออนไลน์แล้วเหร เขา อ รู้จักแล้วล่าสุดเขาซื้อเสื่อจะมานอนที่กอง แต่ซื้อเป็นอาสนะพระยาวๆแล้วพี่แท่งอันนี้เอามานอนกันทั้งกองเหรอพี่ก็เห็นว่ามันเสื่อพี่ก็เลยกดมา แล้วมันใหญ่เกิน ไม่ได้ดูไซส์ ใช่เราสอนเขาหลังจากนั้นเราก็จะได้กินของจากเขาอาหารนี่มื้อนี้บะหมี่นะเที่ยงนี้นะกดสั่งเลยเขาสั่งเป็นแล้ว สั่งเป็นแล้วสั่งใหญ่เลย เพราะคน 90 น่ะเขารู้จักร้านอาหารอร่อยๆเยอะ ใช่ พี่คิมพี่อะไรเงี้ย แต่เขาจะโทรเอาไง แต่เขาจะโทรแต่ตอนนี้สอนเขาไงเพราะหนูก็ไปหลอกกินเงินเขาหนูบอกพี่แท่งกดโหลดนี่นะ เขาก็เริ่มรู้จัก 6677 11 ใช่ 11 10อะไรอย่างงี้บ้างแล้ว ก็คือบอกอยากได้อะไรบอกพี่แท่งเที่ยงนี้แบบกินนี่กันไหมพี่กด ปาแท่งกูปาแท่ง แต่ว่าพี่ๆต้องเจออย่างงี้ก็คือก็เลิศอยู่นะเขาก็วัยรุ่นอยู่คนนั้น ใช น่ะ ่ เพราะลูกเขาวัย หนู รุ่น ก็ไม่ตอนหนูเจอพี่พีทอ่ะหนูไม่เคยรู้จักเขามาก่อนใช่ไหม เออ รู้แค่ว่าเขากับมนุษย์ต่างดาวคุยกันรู้เรื่อง เฮ้ย เขาสายนั้นก็สายนั้น หนูก็ต้องเข้าหาเขาทางนั้นแหละพี่ เออ หลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้พักอีกเลย เพราะว่าเขาจะมาเล่าให้ฟังหมด นะเขาอะไรนะ เขากะลา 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 พี่พีทจะแบบเนี่ยมันมีมนุษย์ต่างดาวหลายรูปแบบด้วยนะ เอาสิเอาดิ เล่าให้หนูฟังหมดเลย ไม่หยุดแล้ แก ว อย่างหนึ่งชวนแกถามเรื่องแข่งรถนะ คุยเรื่องรถนะ ยา เรื่องรถ ว เพราะลูกแกแข่งรถ ใช่ ยาวเลยวันนั้นคุยโอ้โห ยาว ไม่ ไม่ ห ห ยุ ยุ ด ด ไม่หยุด ใช่ถ้าคุยกับพี่พีทต้องมีเฉพาะเรื่องแต่พี่ เออ พีทจะไม่มาเล่นบอร์ดเกมกับเรา เพราะว่าเขาก็แบบบทยาวบทเยอะ บทเยอะ ที่แต่อยากเห็นปาแท่งเล่นเลยอ่ะอยากเห็นปาแท่ง อุ้ยตลก อยากเห็นปาแท่งเล่น พี่แท่งเล่นเป็นอะไรคะในเรื่อง พี่แท่งเล่นเป็นหัวหน้าอีกหนึ่งทีม อืม ที่มีความแบบรุ่นเก่าเขาจะไม่ค่อยกล้าขายเราเล่นเป็นเซลล์กันใช่ไหม เออ พี่แท่งเขาก็เน้นขายแบบปลอดภัยขายเซฟ ทุกคนก็ถามว่าพี่ยอดเรายังไม่ถึงเลยเราต้องทำยังไงดี เราต้องสามัคคีกันเอาไว้ เออ ไอ้เชี่ย สามัคคีแล้วยังไงต่อ เออ ใช่พี่แท่งเขาจะเป็นฟิลแบบพี่ที่แสนดี ไม่หวังเงินจากลูกค้า ไม่น่าเงิน แต่ทำยอดไม่ได้เลย ทำยอดไม่ได้เลย เฮ้ย แล้วในบริษัทเนี้ยค่ะ เป็นบริษัทขายอะไร ขายกองทุนค่ะ ว้าย ว้าว กองทุนยากอยู่นะ ถึงว่าคนโทรหากูบ่อย แต่ไม่เคยได้ตังค์กูเลยนะ ใช่ขอชื่อเรื่องอีกทีได้ไหมครับ รอยเล่มเกมออฟฟิศค่ะ ร้อยเล่ม ร้อยเล่ม กมออฟฟิศซึ่งออนที่ช่อง ออนช่องสาม 3 แล้วก็ พราย พรามวิดีโอ แล้วพอตอนนี้ออกมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนี่ย มีงานอะไรใหม่ ๆ ที่อยากลองทำแล้วยังไม่ได้ทำไหมครับ จริง ๆ มินว่ามันมีเยอะมากเลยทุกวันเนี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเนี่ยการออกรายการ การถ่าย YouTube แบบล่าสุดที่ไปออกอะไรเนี่ยนักร้องข้ามกำแพง วอซอง หรืออะไรแบบเนี้ยคือมินว่ามันทุกอย่างคือที่เราไม่เคยทำอ่ะมันมีอะไรเยอะมากแล้วมัน ไปบ้านพี่เหว่งไหมคำต้องห้าม ไปแล้ว ไปแล้วเหรอ ใช่ชอบสนุก ไปกับนนกุลล่าสุดนนกุลก็บอกอยากมันดูเป็นนางอ่ะนางจะทำบอร์ดเกมขายแล้ว อยากชนะ ใช่ ดันเล่นเก่งไหมถึงเวลาจริง อุ้ยก็ยังก็เล่นแพ้เขาว่าเขาเล่นมากี่ร้อยเกมแล้วไม่รู้แต่เขาก็ยังแพ้ให้เราอยู่ดีบางทีเขาก็จะมี เขาพลาดบ้าง ใช่พูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วอย่างอื่นล่ะที่ไม่ใช่แบบออกรายการนะครับ เหมือนอารมณ์แบบธุรกิจตัวเองหรืออะไรอย่าง หรื งี้ แบ ใช่ บ ไหม หรือทำช่องตัวเองหรือว่าแบบทำสิ่งที่ตัวเองแบบ ก็ ไม่ได้ทำ ก็ลองทำช่องตัวเอง แต่ก็ตีกับน้องตลอด อ่า อุ้ยน้องเขาเป็นสายแบบว่าโซเชียลมีเดียสุดๆเหมือนกัน น้อง นะ ตีกอล์ฟกับอาร์ตมาเลยใช่ไหม ใช่ฝากเอาไม้ตีหัวมันหน่อย แสบสุด ใช่ ๆไปดำน้ำกับกูโอ้โห โอ้ยนั่นแหละค่ะ แสบสุดๆ หนูว่าคุยกับมันไม่รู้เรื่องก็ทุกคนดู YouTube ช่องหนูอาจจะเห็นทำสัก3 เดือนหยุดไปอีก2 เดือน ตีกันอยู่ถ้าหยุดอ่ะ อ๋อถ้าหยุดนี่ไม่ใช่ที่ไม่มีเทปออนก็ ไม่ ตีกัน ใช่ อยู่ ตีกันอยู่ไม่คุยกันก็เลยไม่รู้จะถ่ายกันยังไง
แสดงว่าสนิทกัน เด็กผู้ชาย สนิทกันมาก นั่นแหละพี่พีทรู้ เด็ก ดี ผู้ชายอ่ะ ม่อนน่ะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ก็อยู่กับไอ้ซิงไอ้แบงค์อะไรอย่างเงี้ยได้ก็ประมาณนั้นแหละ ยับ ไปดำน้ำกันนะวันหนึงมี4 ได้มันดำวันละได้2 ได้ที่เหลือแดกแล้ว นั่นแหละ ใช้ชีวิตแบบสุดก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ทำช่องเป็นรูปเป็นร่างสักที ไอ้มอนอายุเท่าไหร่แล้วอะ 25พี่ รอมัน กำลังเลย เป็นเทศเลยกำลังแบบกำลัง รออยู่ ซิ่งเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะโต เมื่อไหรจะ จะโตกี่โมง จะโตกี่โมง แล้วม่อนทำอะไรอยู่บ้างตอนเนี้ย ม่อนก็เป็นนักแสดงแกรมมี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละทำช่อง YouTube กับหนู แล้วก็วันๆก็คือตีกอล์ฟกับปาเต้ อันนี้เห็นปะล่ะ ตีกอล์ฟชอบกินเหล้า ใช่ แล้วก็ดำน้ำกับ พี่พีท บ้า แล้วก็กินเหล้า วัยรุ่น อ๋อม่อนทำร้าน เอ้า อ่ะเกือบแล้ว ร้านอะไรรู้ป่ะไฮโซไฮก็คือร้านเหล้า ของจริงว่ะ มันต้องใจรักจริงๆนะ มันต้องใจรักมาก เนาะ พี่ ถ้ามันจะทำร้าน อัดยายขายขนมยาย เออใช่ป่ะอัดยายกับยาย มีม่อนเป็นลูกค้าหลัก ก็คือทำอยู่ในซอยบ้านเลย จบ พ่อทำให้เลยเพราะว่าจะได้จบกันไปนะ จะ ม่อน ได้ไม่ต้องไป จะได้ ไกล ไปที่ มา อื่ ก นจะได้ไปที่อื่น ไม่ต้องไปไกลมาก พ่อบอกว่าเอาใกล้ๆบ้านเห็นหน้าเห็นตาหน่ แล้ว อย ทำกับใครอ่ะทำกับใคร ทำคนเดียวค่ะ เป็นไง แล้วมัน เหรอ ชวนเพื่อนไปไหม มันเห็นนั่นก็มีเพื่อนมาเรื่อยๆเลยอ่ะ คือบางทีร้านปิดตี 2มันก็นั่งกินนั่นแหละถึงเช้า ไปถึงเช้า อืม นี่เจ๋งว่ะ ดีว่ะ ต้องเรียกให้มาแดกมาหน่อยละ แสดงว่าที่บ้านเป็นคนแบบว่าเหมือนทั้งพ่อทั้งแม่เป็นคนเฮลๆหน่อยปะ พ่อแม่จะปล่อยอิสระค่ะ อืม ใครชอบใครอะไรอยากทำอะไรเขาก็จะแบบเต็มที่เอาเลย ดีนะ ดีนะ ดี จริงๆ ดี นะ เกินค่ะ ดี พี่ เกิน หลังๆพ่อแม่ไม่ดุม่อนเลยนี่คือร่างซาตานใส่มันจะกลัวมาก จริงเหรอ แสดงว่าน้องกลัวเรา คือไม่รู้ว่ากลัวหรือรังเกียจแล้วหลังๆ มันเริ่มแบบ มันเริ่มรู้ ใช่ ทางเรา มินก็ต้องเปลี่ยนทางไปเรื่อย หรือ ๆพี่หนูมีน้องชาย3 คนน่ะ พี่น้องแค่สองคนมันก็คือคนละเว เอาจริงๆนะไม่อยากมีลูกแล้วเพราะมีน้องชาย คนไหนดื้อที่สุด ไม่ต้องถาม โอเค เหี้ยนี่เลย แต่ว่าเอาจริงนะไอเด็กผู้ชาย3 คนเนี้ยมันก็ต้องรักพี่สาวมันมากมันก็ต้องห่วงพี่สาวมันเหมือนกันปะ เขาห่วงไหม ไม่รู้เลยมันไม่เคยพูด เพราะว่ามันต้องมีแบบลุมหัวกันน่ะ มันต้องมี มันล ลุ ง ม หัว หัว กั กัน น อยู่หนูพี่มันไม่ เอ ได้ อ ลงหัวกั ก็ น คิดถึงว่าแบบโอเค สมมุติว่าในวันที่มีใครแบบว่ามาทำร้ายพี่เราหรือพี่เราเสียใจไอ้3 ตัวเนี้ยมันไฟเตอร์อยู่แล้วอะ ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน น่า หรือ จะ มัน เป็น จะ ไป ไป ได้ ช่วยเขาอยู่ หรือมันไปช่วยฝ่ายผ่ายอยู่ ใช่ แต่ไม่เคยทะเลาะกันแรงๆใช่ป่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นงอน งอน นิดห กัน น่อย อย่างเงี้ยแหละทะเลาะกันแดงๆจะเป็นตอนเด็กๆ ที่แบบยังไม่รู้อะไรก็คือต่อยกันติดลำโพงไอ้พี่มินเป็นรุนแรงเหมือนผู้ชายต่อยกันเลยพี่ เชี่ยโหดว่ะ ใช่ แต่ทุกวันนี้ยังอยู่บ้านเดียวกัน อ ปะ ยู่บ้านเดียวกันค่ะ เอ้ย นี่ล่าสุดจะบอกว่าเอ้ยลองออกไปอยู่เองไหม เอ เอ อ อ เฉดซะหน่อย เฉดซะหน่อย มันแล้วมันบอกอะไรปะไม่ไปอยู่ไม่ได้หรอกลำบาก ก็จริง เชี่ยเอ้ยดูว่าเจ๋ง แล้วมันก็แบบ ไอ้เหี้ยเล่นยอมซะเลย มันบอก ก็จะได้หยุดพูด ใช่ก็เราก็ไปต่อไม่ได้ กูไม่ไป กูไม่ออก กูออกกูเอาอะไรแดกอะ กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก แต่ว่าเด็กอย่างเงี้ยไม่งจะเก่งนะ เอาตัวรอดเก่ง เอาตัวรอดเก่งเอาจริง เดี๋ยวมันเอาตัวรอด เด็กๆพวกพี่ก็แสบกันอย่างนี้แหละ พี่ก็มินส่งมันไปเรียนอินเดียมีคิดว่ามันจะไปแบบตลอดรอดฝั่งมันไปตีกับลิงแล้วมันก็ลาออกกลับมาอยู่เมืองไทยเอง เอ้ย เราตีกับคนไม่ได้ตีกันลิง ตีกับลิง คืออะไรอะไม่เข้าใจ เหี้ยเหลือจะ นั่น เชื่ น่ะ อ ดิงงเหมือนกันไปตียังไงกับลิงให้ลาออกมาได้ เพราะว่ามันบอกว่าอยู่ไม่ได้เลยลิงเอาขี้ป้ายห้อง ลิงฉลาดกันเลยเหรอ มันบอกลิงฉลาดมากม่อนเล่นบาสลูกบาสไปโดนหัวมันวิ่งไล่ม่อนกลับมาม่อนล้มมันตบมือ มินว่ามันแต่งเรื่องหรือเรื่องจริงวะเนี่ย ชอบมากลาออกเพราะว่าไม่ไหวกับลิง ใช่แล้วที่ ไม่ ส่ ใช่ ง ค ไป นนะ ที่ส่งไปก็เพราะว่ามันเล่นเกมจนตก 12 วิชาประสานมิตรมินก็บอกว่าขู่ละไปไหมไม่ก็จะตกอีก แล้วเราไปอยู่นานปะ ไปแม่งเลยแล้วกัน ไปปีครึ่งค่ะ โอ้ แล้วก็กลับมา แล้วก็กลับมาเพราะว่าตีกับลิง แล้วมันถ่ายคลิปมาเลยนะว่าลิงฉีกแบบขนมไล่ห้องมันในหัวมินตอนนั้นคือ มันแต่งเรื่องเองเป้าวะแม่ มันฉีกเองหรือเปล่าแล้ว มัน มัน อยากกลับบ้าน มันอยากกลับบ้านหรือเปล่า เออ เพราะมอนน่ะไม่น่าไว้ใจ มันหลอกเก่งอ่ะ ใช่ ซึ่งมันอาจทำเองก็ได้ มินก็มันเราก็ไม่รู้ ทำเสร็จ ไง แล้วก็มาถ่ายซะหน่อย ถูก เจ๋งว่ะไอ้จัดไปกูทำนะกูอยากกลับบ้านอ่ะกูอยากกลับบ้านอะ มึงสามารถทำได้ พี่เมนูนี่หูลิงมาหูเต็มเลย พ่อแม่ก็สงสารไงตอนนั้นน่ะหนูก็ต้องรับบทว่าสงสารมันทำไม
เออ จ่ายเงินไปแล้วตั้งกี่บาท เออ อีกแป๊บนึงอ่ะพี่ว่าอีกสัก27-28เดี๋ยวก็เริ่มซ่าน้อยลง แถมมีร้านเหล้าด้วยที่เท่ว่ะ อ่ะ ให้พี่มิ้นฝากละครเรื่อง ได้สิครับ นี้หน่อยดีกว่า ก็ฝากด้วยรอยเล่มเกมออฟฟิศนะคะ ทุกวันพุธพฤหัสทางช่อง 3 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็เป็นละครออฟฟิศที่เรียกได้ว่าเป็นรสชาติใหม่ๆสำหรับละครช่อง 3 ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ จริงๆม่อนน่าจะเล่นด้วยนะเราจะได้หยุมหัวกันจริงๆ ไม่มันจะได้แบบฟิลเคยได้ละครกับไก่มอนปะ เป็นเด็กฝึกงานในออฟฟิศ เชี่ยต้อง มันอยากเล่นมันคิดพล็อตแล้ว มันคิดมาให้เลยเหรอ มันคิดเลย มันอยากเล่นเป็นกระเลยทุย เพราะว่าจะมาแย่งผู้ชายคนเดียวกันกับหนู มันบอก เฮ้ ว่าย มาลองดูว่าลีลาเธอกับลีลาฉันน่ะใครจะได้